หลังจากแผ่นดินแตกแยกมาเกือบ400 ปีในยุคราชวงศ์เหนือใต้ขุนนางสายเลือดผสมนามว่าหยางเจียนได้ปราบปรามความวุ่นวายสถาปนาตนเป็นสุยเหวินตี้แห่งราชวงศ์สุยและรวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งในปีค.ศ. 589ราชวงศ์สุยมีบทบาททางประวัติศาสตร์คล้ายคลึงกับราชวงศ์ฉินอย่างน่าประหลาดนั่นคือเป็นราชวงศ์ที่อายุสั้นเพียง37 ปีแต่วางรากฐานที่ทรงพลังให้ราชวงศ์ถัดไปสุยเหวินตี้เริ่มต้นการปฏิรูปครั้งใหญ่พระองค์ริเริ่มระบบการสอบคัดเลือกขุนนางหรือเคอจุยหรือที่คนไทยคุ้นเคยในชื่อจอหงวนเพื่อทำลายการผูกขาดอำนาจของตระกูลขุนนางใหญ่เปิดโอกาสให้คนธรรมดาที่มีความรู้สามารถเข้ารับราชการได้ผ่านการสอบแข่งขันซึ่งระบบนี้จะกลายเป็นกระดูกสันหลังของการปกครองจีนไปอีกกว่า1,000 ปีแต่ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงและหายนะของราชวงศ์สุยมาถึงในยุคของฮ่องเต้องค์ที่2สุยหยางตี้พระวงศ์เป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยความทะเยอทะยานและหลงไหลในความยิ่งใหญ่สุยหยางตี้เกณฑ์แรงงานราษฎรนับล้านคนเพื่อขุดคลองต้าวิ่นเหอหรือคลองใหญ่เชื่อมแม่น้ำฮวงโหทางเหนือและแม่น้ำแยงซีทางใต้เข้าด้วยกันคลองสายนี้มีความยาวกว่า 2,000 กิโลเมตรในแง่ยุทธศาสตร์มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่สูบฉีดเสบียงอาหารและความมั่งคั่งจากแดนใต้ที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นไปหล่อเลี้ยงศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองและทหารทางตอนเหนือทว่าการเกณฑ์แรงงานอย่างโหดร้ายเพื่อสร้างคลองสร้างพระราชวังอันวิจิตรและการส่งกองทัพนับล้านนายไปทำศึกที่พ่ายแพ้ยับเยินในคาบสมุทรเกาหลีอาณาจักรโกคูริยอถึง3 ครั้งติดต่อกันได้สร้างความโกรธแค้นให้แก่ประชาชนราษฎรอดอยากและลุกฮือขึ้นก่อกบฏทั่วแผ่นดินสุยหยางตี้ถูกลอบสังหารโดยทหารองครักษ์ของตนเองราชวงศ์สุยล่มสลายลงท่ามกลางเปลวเพลิงทิ้งไว้เพียงคลองขนาดยักษ์ที่จะกลายเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงจักรวรรดิในยุคถัดไปท่ามกลางซากปรักหักพังของราชวงศ์สุยขุนนางใหญ่และแม่ทัพประจำเมืองไท่หยวนนามว่าหลี่ยวนและบุตรชายคนรองหลี่ซื่อหมินได้นำทัพเข้าควบคุมสถานการณ์และสถาปนาราชวงศ์ถังในปีค.ศ. 618หลี่ซื่อหมินเป็นนักรบอัจฉริยะที่ทำศึกรวบรวมแผ่นดินให้บิดาแต่เมื่อราชวงศ์มั่นคงเขากลับถูกพี่ชายและน้องชายกีดกันนำไปสู่เหตุการณ์นองเลือดประตูเสวียนอู่ที่หลี่ซื่อหมินลงมือสังหารพี่น้องของตนเองและบีบให้บิดาสละราชสมบัติก้าวขึ้นเป็นถังไท่จงแม้จุดเริ่มต้นจะเปื้อนเลือดแต่ถังไท่จงกลับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมหาราชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนพระองค์เปิดกว้างรับฟังคำวิจารณ์ของขุนนางโดยเฉพาะขุนนางฝีปากกล้าอย่างเว่ยเจิงและขยายดินแดนไปไกลถึงเอเชียกลางยุคสมัยของพระองค์ถูกขนานนามว่าการปกครองอันรุ่งเรืองศกเจิญกวนราชวงศ์ถังคือยุคทองที่สว่างไสวที่สุดเมืองหลวงฉางอานกลายเป็นมหานครที่ใหญ่ที่สุดในโลกผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมหมากรุกที่สมบูรณ์แบบมีประชากรนับล้านคนและเป็นเมืองระดับนานาชาติอย่างแท้จริงผ่านเส้นทางสายไหมพ่อค้าชาวเปอร์เซียอาหรับอินเดียและญี่ปุ่นเดินทางมาค้าขายและตั้งรกรากในฉางอานศาสนาพุทธศาสนาโซโรแอสเตอร์ศาสนามานีและศาสนาคริสตนิกายเนสตอเรียนได้รับการอนุญาตให้เผยแพร่ได้อย่างเสรีเป็นยุคที่วัฒนธรรมจีนล้อมรวมกับความแปลกใหม่จากตะวันตกอย่างกลมกลืนในยุคนี้เองที่เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อสตรีร่างเล็กผู้เคยเป็นสนมระดับล่างนามว่าวู่เจ๋อเทียนได้ใช้สติปัญญาความเหี้ยมโหดและศิลปะการครองคนไต่เต้าขึ้นมาจนสามารถปลดฮ่องเต้ซึ่งเป็นโอรสของนางเองและสถาปนาตนเป็นจักรพรรดินีนาถองค์แรกและองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีนแม้บัณฑิตขงจื้อจะประนามนางแต่ในความเป็นจริงบู่เช็คเทียนบริหารประเทศได้อย่างยอดเยี่ยมนางส่งเสริมระบบสอบคัดเลือกเพื่อลดอำนาจขุนนางเก่าและผลักดันเศรษฐกิจให้รุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองของราชวงศ์ถังก้าวสู่จุดสูงสุดในยุคของถังเสวียนจงช่วงต้นรัชกาลท้องพระคลังเต็มเปี่ยมกวีนิพนธ์ก้าวสู่จุดสูงสุดด้วยบทกวีของหลี่ไปและตู้ฝู่ที่สะท้อนทั้งความงามของสุราธรรมชาติและความรันทดของสงครามแต่แล้วความลุ่มหลงในสตรีงามนามว่ายางกุยเฟย
ก็ทำให้ถังเสวียนจงละทิ้งราชการแผ่นดินและนำจักรวรรดิไปสู่หายนะที่คาดไม่ถึงเพื่อป้องกันพรมแดนอันกว้างใหญ่ราชสำนักถังได้มอบอำนาจทางการทหารเต็มรูปแบบให้แก่เจียตู้สื่อข้าหลวงทหารชายแดนหนึ่งในนั้นคือแม่ทัพร่างอ้วนชาวซอกเดียเติร์กนามว่าอันลู่ซานผู้เป็นลูกเลี้ยงคนโปรดของหยางกุ้ยเฟยในปีคศ755อันลู่ซานใช้ข้ออ้างกวาดล้างกังฉินนำกองทัพชายแดนที่แข็งแกร่งที่สุดบุกเข้าสู่ภาคกลางนี่คือกบฏอันซื่อกบฏที่สร้างความพินาศย่อยยับที่สุดในประวัติศาสตร์จีนโบราณเมืองฉางอานและลั่วหยางถูกเผาทำลายถังเสวียนจงต้องหนีตายลงใต้ระหว่างทางทหารองครักษ์โกรธแค้นและบีบบังคับให้ฮ่องเต้สั่งประหารหยางกุ้ยเฟยเพื่อสังเวยความผิดพลาดแม้ราชสำนักจะปราบกบฏลงได้ในอีก8ปีต่อมาด้วยความช่วยเหลือจากทหารรับจ้างชาวอุยกูร์แต่ประชากรจีนลดลงไปหลาย10 ล้านคนจากสงครามและอดอยากราชวงศ์ถังไม่เคยกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกเลยอำนาจของส่วนกลางล่มสลายข้าหลวงทหารชายแดนตั้งตนเป็นใหญ่ไม่ขึ้นกับเมืองหลวงในขณะที่ภายในวังก็ถูกครอบงำโดยขันทีที่สามารถสั่งปลดหรือสังหารฮ่องเต้ได้ตามใจชอบในที่สุดความอดอยากและการขูดรีดภาษีทำให้เกิดการลุกฮือของชาวนานำโดยหวงเฉาพ่อค้าเกลือเถื่อนกบฏหวงเฉาได้ทำลายรากฐานของตระกูลขุนนางเก่าแก่จนสิ้นซากและเปิดทางให้ข้าหลวงทหารนามว่าจูเวินเข้ายึดอำนาจสังหารฮ่องเต้องค์สุดท้ายและปิดฉากราชวงศ์ถังในปีคศ907แผ่นดินแตกออกเป็นเสี่ยงอีกครั้งในยุค5ราชวงศ์10อาณาจักรขุนศึกสลับกันแย่งชิงบัลลังก์ทางตอนเหนืออย่างบ้าคลั่งในขณะที่ทางใต้แยกตัวเป็นอาณาจักรย่อยๆที่มั่งคั่งแต่ไร้กำลังทหารความวุ่นวายสั้นๆยุติลงในปีคศ960เมื่อแม่ทัพใหญ่เจ้าควางอินถูกทหารของตัวเองนำเสื้อคลุมมังกรสีเหลืองมาคลุมให้และบีบให้ขึ้นเป็นฮ่องเต้สถาปนาราชวงศ์ซ่งเจ้าควางอินหรือซ่งไทจู่เรียนรู้บทเรียนจากยุคก่อนพระองค์เกรงว่าแม่ทัพคนอื่นจะทำรัฐประหารแบบตนจึงเชิญแม่ทัพสำคัญมาดื่มสุราและเกลี้ยกล่อมให้พวกเขายอมสละอำนาจทหารแลกกับทรัพย์สินและที่ดินเหตุการณ์นี้เรียกว่าดื่มสุราปลดบิงทหารซ่งไทจู่วางรากฐานนโยบายเชิดชูบุญคมบู้อย่างเด็ดขาดแม่ทัพถูกโยกย้ายตลอดเวลาและไม่ได้รับอนุญาตให้คุมกำลังทหารชุดเดิมนานๆเพื่อป้องกันการกบฏผลที่ตามมาคือราชวงศ์ซ่งกลายเป็นยุคที่ทหารอ่อนแอที่สุดมักจะพ่ายแพ้ต่ออาณาจักรของชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนือเสมอไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรเหลียวชาวชี่ตันหรืออาณาจักรซีเซียชาวต่างเซี่ยงรัฐบาลซ่งต้องยอมส่งเครื่องบรรณาการเป็นผ้าไหมและเงินมหาศาลทุกปีเพื่อซื้อสันติภาพแต่ในความอ่อนแอทางการทหารกลับแลกมาด้วยความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่เหนือล้ำกว่ายุโรปในยุคเดียวกันนับร้อยปีนี่คือยุคแห่งการปฏิวัติเชิงพาณิชย์เมืองหลวงไคเฟิงยกเลิกระบบเคอร์ฟิวและกำแพงกั้นย่านการค้ามราดกลางคืนเปิดโต้รุ่งร้านอาหารโรงเตี้ยมโรงงิ้วคึกคักตลอดเวลาการค้าเติบโตจนเหรียญทองแดงมีไม่พอใช้รัฐบาลจึงต้องพิมพ์เจียวจื่อธนบัตรกระดาษที่ออกโดยรัฐบาลเป็นครั้งแรกของโลกด้านเทคโนโลยีชาวส่งได้พัฒนาดินปืนมาใช้ในอาวุธสงครามเช่นระเบิดขว้างและธนูไฟคิดค้นเข็มทิศแม่เหล็กที่ทำให้การเดินเรือทางทะเลแม่นยำขึ้นและประดิษฐ์แท่นพิมพ์แบบเรียงพิมพ์ที่ทำให้หนังสือราคาถูกลงบัณฑิตเพิ่มจำนวนมากมายปรัชญาลัทธิขงจื้อใหม่เริ่มก่อตัวขึ้นเพื่อหาหลักการทางอภิปรัชญามาอธิบายจักรวาลทว่าเงินทองไม่อาจซื้อสันติภาพได้ตลอดไปเมื่อขุนนางนักปฏิรูปหวังอันสือพยายามเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจและทหารเพื่อสร้างความเข้มแข็งแต่ถูกต่อต้านจากขุนนางอนุรักษ์นิยมการเมืองภายในที่แตกแยกทำให้ราชวงศ์อ่อนแอลงในปีคศ1127ชนเผ่าหนุ่ยเจินที่เพิ่งทำลายอาณาจักรเหลียวและตั้งอาณาจักรจินได้กรีธาทัพลงใต้บุกทำลายเมืองไคเฟิงจับตัวฮ่องเต้ซ่งหุยจง
ฮ่องเต้ศิลปินที่เก่งวาดภาพแต่ห่วยการเมืองและซ่งชินจงไปเป็นเฉลยที่แดนเหนือเหตุการณ์วิปโยคจิ้งคังนี้คือความอัปยศที่สลักลึกในใจชาวจีนเฉือพระวงศ์เพียงคนเดียวที่รอดชีวิตจากการจับกลุ่มคือเจ้าโก้ได้หลบหนีลงใต้ข้ามแม่น้ำแยงซีสถาปนาตนเป็นซ่งเก้าจงและตั้งเมืองหลวงใหม่ที่เมืองหลินอันหรือหางโจวยุคนี้เรียกว่าซ่งใต้ชาวซ่งใต้ต้องรับมือกับความจริงที่ว่าพวกเขาเสียดินแดนภาคเหนืออู่ข้าวอู่น้ำดั้งเดิมและสุสานบรรพชนไปอย่างถาวรในยุคนี้เกิดวีรบุรุษผู้รักชาติอย่างเย่ยเฟยหรืองักหุยแม่ทัพผู้จงรักภักดีที่นำทัพตีโต้ทัพจินจนเกือบจะยึดเมืองหลวงเก่าคืนได้แต่ราชสำนักซ่งใต้ที่นำโดยขุนนางกังฉินฉินหุยและซ่งเก้าจงที่หวาดระแวงว่าหากงักหุยชนะฮ่องเต้องค์เก่าจะกลับมาทวงบัลลังก์ได้ส่งป้ายทองคำ12แผ่นเรียกตัวงักหุยกลับและสั่งประหารชีวิตเขาโดยข้อหาอาจจะมีความผิดอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ต้องประหารความตายของงักหุยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ที่ถูกทรยศเมื่อหันหลังให้ภาคเหนือซ่งใต้จึงหันหน้าออกสู่ทะเลเศรษฐกิจของซ่งใต้เติบโตขึ้นจากการพึ่งพาเส้นทางสายไหมทางทะเลรัฐบาลสร้างกองเรือพาณิชย์และเรือรบขนาดใหญ่ที่มีล้อพายและเครื่องยิงเพลิงเมืองท่าอย่างเฉวียนโจวและกวางโจวกลายเป็นศูนย์กลางการค้าระดับโลกสินค้าส่งออกอย่างเครื่องกระเบื้องและชากลายเป็นที่ต้องการอย่างบ้าคลั่งในตะวันออกกลางและเอเชียหางโจวเมืองหลวงแห่งใหม่กลายเป็นเมืองที่หรูหราที่สุดในโลกมาโคโปโลแม้จะเป็นยุคหลังก็ยังบรรยายความงามของมันราวกับสวรรค์บนดินศิลปะภาพวาดทิวทัศน์เน้นการเว้นพื้นที่ว่างและหมอกควันสะท้อนปรัชญาเซนและความรู้สึกสูญเสียดินแดนทว่ายุคทองแห่งการค้าและความหรูหราทางใต้ก็ไม่อาจต้านทานชะตากรรมที่กำลังควบม้ามาจากทุ่งหญ้าสเต็ปในขณะที่ชาวซ่งใต้กำลังเสพสุขกับบทกวีและชาเลิศรสชนเผ่าเร่ร่อนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติกำลังรวมตัวกันภายใต้ธงของเตมูจินหรือที่โลกจะรู้จักในนามเจงกิสข่านพายุแห่งการทำลายล้างครั้งใหม่กำลังจะพัดกระหน่ำและคราวนี้แผ่นดินมังกรจะถูกกลืนกินโดยสมบูรณ์นำไปสู่ยุคจักรวรรดิตอนปลายที่โหดร้ายและพลิกผันที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ครับเมื่อจักรวรรดิมองโกลภายใต้การนำของเจงกิสข่านและทายาทขยายอำนาจกวาดล้างเอเชียและยุโรปตะวันออกราชวงศ์ซ่งใต้พยายามต้านทานอย่างสุดความสามารถด้วยกำแพงเมืองและอาวุธดินปืนแต่ในที่สุดยุทธวิธีทางทหารที่เหนือชั้นและการปิดล้อมที่ยาวนานนับ10 ปีก็ทำลายปราการสุดท้ายของชาวฮั่นหลงในปีค.ศ. 1279กุบไลข่านหลานชายของเจงกิสข่านไม่ได้ต้องการเพียงแค่ปล้นสะดอมแล้วจากไปเขาต้องการเป็นฮ่องเต้พระองค์สถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นและย้ายเมืองหลวงมาที่ต้าดูหรือปักกิ่งในปัจจุบันนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่แผ่นดินจีนทั้งหมอนตกอยู่ใต้การปกครองของชนต่างชาติอย่างเบ็ดเสร็จกุบไลข่านตระหนักดีว่าชาวมองโกลมีจำนวนน้อยนิดเมื่อเทียบกับชาวฮั่นนับร้อยล้านเพื่อรักษาอำนาจพระองค์จึงใช้ระบบจัดแบ่งชนชั้นทางสังคมอย่างเข้มงวด4 ระดับได้แก่ชาวมองโกลชนชั้นปกครองระดับสูงสุดกุมอำนาจทางทหารชาวเซอร์หมู่ชนต่างชาติจากเอเชียกลางและเอเชียตะวันออกเช่นเปอร์เซียอาหรับถูกดึงมาเป็นนักบริหารผู้จัดเก็บภาษีและพ่อค้าชาวฮั่นอดีตพลเมืองของราชวงศ์จินทางเหนือและชนเผ่าอื่นๆชาวหนานคืออดีตพลเมืองของราชวงศ์ซ่งใต้ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ที่สุดแต่ถูกจัดให้อยู่ต่ำสุดและถูกรีดนาทาเร้นหนับที่สุด
แม้ราชวงศ์หยวนจะกดขี่ชาวจีนท้องถิ่นแต่ยุคนี้กลับเป็นยุคที่การค้าระดับโลกเฟื่องฟูที่สุดอาณาจักรมองโกลที่กว้างขวางทำให้สันติภาพมองโกลเกิดขึ้นเส้นทางสายไหมเปิดกว้างอย่างปลอดภัยพ่อค้าอย่างมาโคโปโลเดินทางมาถึงราชสำนักและนำเรื่องราวความมั่งคั่งของจีนไปเล่าขานจนชาวยุโรปตื่นตะลึงอย่างไรก็ตามราชวงศ์หยวนมีอายุสั้นเพียง97ปีการคอร์รัปชันการพิมพ์ธนบัตรกระดาษจนเกิดเงินเฟ้ออย่างหนักและภัยพิบัติทางธรรมชาติแม่น้ำหวงโหแตกทำให้ชาวนาที่อดอยากถึงขีดสุดลุกขึ้นมาเป็นกบฏภายใต้ความเชื่อเรื่องพระศรีอริยเมตไตรกลุ่มกบฏที่เรียกว่ากบฏโพกผ้าแดงได้จุดชนวนสงครามปลดแลกแผ่นดินจากชาวมองโกลท่ามกลางไฟสงครามบุรุษผู้หนึ่งได้ก้าวขึ้นมาจากจุดต่ำสุดของสังคมจูหยวนจางเกิดในครอบครัวชาวนาที่ยากจนข้นแค้นพ่อแม่และพี่ชายอดตายจนหมดเขาต้องไปบวชเป็นเณรและเร่ร่อนเป็นขอทานเพื่อประทังชีวิตก่อนจะเข้าร่วมกับกบฏโพกผ้าแดงด้วยสติปัญญาและความเด็ดขาดจูหยวนจางไต่เต้าจนกลายเป็นผู้นำกบฏขับไล่มองโกลกลับคืนสู่ทุ่งหญ้าสเต็ปได้สำเร็จและสถาปนาตนเป็นหมิงไทจู่ฮ่องเต้หงออู่ปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงด้วยปมด้อยในวัยเด็กที่เคยถูกขุนนางกดขี่หมิงไทจู่จึงเป็นกษัตริย์ที่หวาดระแวงและทรงอำนาจเด็ดขาดที่สุดพระองค์ยกเลิกตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีหรือนายกรัฐมนตรีดึงอำนาจบริหารทั้งหมดมาไว้ที่ตนเองและก่อตั้งจินอีเว่ยองครักษ์เสื้อแพรตำรวจลับที่คอยสอดแนมจับกลุ่มและทรมานขุนนางที่ต้องสงสัยพระองค์สั่งประหารขุนนางและครอบครัวนับหมื่นคนในข้อหากบฏแต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ตรากฎหมายคุ้มครองชาวนาและลงโทษขุนนางช่อฉนอย่างโหดเหี้ยมเช่นการถลกหนังขุนนางที่ทุจริตแล้วยัดด้วยฟางความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์หมิงก้าวสู่จุดสูงสุดในยุคของฮ่องเต้องค์ที่3หมิงเฉิงจู่ฮ่องเต้ยงเล่อพระองค์ย้ายเมืองหลวงจากหนานจิงกลับมาที่ปักกิ่งเพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นต้านทานพวกมองโกลและเกณฑ์แรงงานสร้างพระราชวังต้องห้ามศูนย์กลางอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่ยังคงตั้งตระหง่านมาจนถึงปัจจุบันยงเล่อปรารถนาจะประกาศบารมีของจีนให้โลกรู้พระองค์จึงแต่งตั้งขันทีคนสนิทชาวมุสลิมนามว่าเจิ้งเหอเป็นผู้บัญชาการกองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกยุคโบราณกองเรือมหาสมุทรของเจิ้งเหอประกอบด้วยเรือนับร้อยลำทหารนับหมื่นเดินทางท่องมหาสมุทรถึง7 ครั้งไปไกลถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินเดียอาหรับและชายฝั่งแอฟริกาตะวันออกนำพายีราฟที่ชาวจีนเข้าใจว่าเป็นกิเลนและเครื่องบรรณาการจากรัฐต่างๆกลับมาสู่ราชสำนักนี่คือช่วงเวลาที่จีนเกือบจะเป็นมหาอำนาจทางทะเลของโลกหากไม่ถูกขัดจังหวะด้วยความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในหลังยุคยงเล่อขุนนางฝ่ายบัณฑิตกลับมามีอำนาจและมองว่าการเดินเรือของเจิ้งเหอเป็นการสิ้นเปลืองราชสำนักจึงเปลี่ยนนโยบายเป็นปิดประเทศทางทะเลห้ามราษฎรต่อเรือใหญ่และค้าขายกับต่างชาติราชสำนักหันกลับไปโฟกัสภัยคุกคามทางเหนือและเริ่มการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนด้วยอิฐและหินอย่างแน่นหนาซึ่งคือกำแพงเวอร์ชั่นที่เราเห็นในปัจจุบันแม้ราชสำนักจะปิดประเทศแต่เศรษฐกิจภายในกลับเผชิญความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อชาวยุโรปสเปนและโปรตุเกสเดินทางมาถึงเอเชียพวกเขานำแร่เงินมหาศาลจากโลกใหม่หรืออเมริกามาซื้อผ้าไหมชาและเครื่องกระเบื้องของจีนแร่เงินกลายเป็นสกุลเงินหลักที่หล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจจีนจนเกิดการขยายตัวของเมืองและชนกันมาชีพแต่ความเสื่อมทรามทางการเมืองก็เริ่มกัดกินราชวงศ์ฮ่องเต้ช่วงปลายราชวงศ์หมิงหลายพระองค์ละทิ้งการงานบางพระองค์ไม่ยอมออกว่าราชการนานถึง20 ปีปล่อยให้ขันทีเข้ามากุมอำนาจขันทีอย่างเว่ยจงเสียนตั้งตนเป็นบิดา 9,000 ปีรองจากฮ่องเต้10,000 ปีและสังหารขุนนางตงฉินไปมากมายฟางเส้นสุดท้ายมาถึงในต้นคริสตศตวรรษที่17โลกเผชิญกับยุคน้ำแข็งน้อยภัยแล้งและโรคระบาดกวาดล้างภาคเหนือของจีนชาวนาที่ไร้ทางรอดนำโดยหลี่จื้อเฉิงได้ก่อกบฏและยกทัพบุกเข้าปักกิ่ง
ฮ่องเต้หมิงฉงเจินตัดสินใจผูกคอตายที่ต้นไม้บนเขาจิงซานหลังพระราชวังต้องห้ามปิดฉากราชวงศ์ของชาวฮั่นลงอย่างน่าสลดแต่หลี่จื้อเฉิงก็ไม่ได้ครองแผ่นดินเมื่อแม่ทัพรักษาด่านซานไฮกวนนามว่าอูซานกุ้ยตัดสินใจเปิดประตูกำแพงเมืองจีนยอมชักศึกเข้าบ้านเพื่อขอยืมกำลังทหารจากชนเผ่าเร่ร่อนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้มาปราบกบฏชนเผ่าเหล่านั้นคือชาวแมนจู ชาวแมนจูซึ่งสืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าหนุยเจินผู้ก่อตั้งราชวงศ์จินในอดีตได้กรีธาทัพผ่านกำแพงเมืองจีนปราบปรามกบฏและสถาปนาตนเป็นเจ้าแผ่นดินภายใต้ชื่อราชวงศ์ชิงเพื่อสยบจิตวิญญาณต่อต้านของชาวฮั่นผู้ปกครองแมนจูได้ออกกฎหมายที่รุนแรงที่สุดข้อหนึ่งในประวัติศาสตร์นั่นคือกฎการไว้หางเปียไว้ผมไม่ไว้หัวไว้หัวไม่ไว้ผมชายจีนทุกคนต้องโกนผมครึ่งหัวด้านหน้าและถักเปียยาวด้านหลังแบบชาวแมนจูหากใครขัดขืนจะถูกตัดหัวทันทีนำไปสู่การนองเลือดและการสังหารหมู่ชาวฮั่นที่ต่อต้านหลายแสนคนในหัวเมืองทางใต้แต่เมื่อฝุ่นควันจางลงราชวงศ์ชิงกลับสามารถสร้างยุคทองที่ยิ่งใหญ่และมีแผ่นดินกว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนภายใต้การปกครองของ3มหาราชที่สืบทอดบัลลังก์ต่อเนื่องกันยาวนานกว่า130 ปีคังซีฮ่องเต้ผู้ปราบปรามกบฏ3เจ้าเมืองรวมทั้งอูซานกุ้ยผนวกไต้หวันเข้าเป็นของจีนครั้งแรกและขยายอำนาจต้านทานจักรวรรดิรัสเซียพระองค์เคารพวัฒนธรรมฮั่นศึกษาตำราขงจื้อและจัดทำพจนานุกรมคังซีเพื่อซื้อใจขุนนางบัณฑิตยงเจิ้นพระโอรสผู้เด็ดขาดทรงปฏิรูประบบภาษีจัดการกับคอร์รัปชันอย่างเด็ดขาดและตั้งสภาความลับทหารหรือจุนจีชู่เพื่อรวมศูนย์อำนาจให้ฮ่องเต้สั่งการได้เร็วขึ้นเฉียนหลงในยุคของพระองค์จีนเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดกองทัพชิงบุกเบิกดินแดนทิเบตซินเจียงและมองโกเลียทำให้แผนที่ประเทศจีนมีรูปทรงคล้ายใบไห่ถังและเป็นรากฐานของพรมแดนจีนยุคปัจจุบันเฉียนหลงรักงานศิลปะสะสมโบราณวัตถุและสั่งรวบรวมสุดยอดบรรณานุกรม4 คลังแต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่เฉียนหลงใช้คดีอักษรจับกุมและประหารนักปราชญ์ที่เขียนหนังสือวิพากษ์วิจารณ์ชาวแมนจูอย่างโหดร้ายการจำกัดเสรีภาพทางความคิดทำให้ปัญญาชนจีนหยุดการตั้งคำถามและหยุดพัฒนานวัตกรรมซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ยุโรปกำลังก้าวเข้าสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมเมื่อก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่19รอยร้าวในโครงสร้างของราชวงศ์ชิงเริ่มปริแตกประชากรจีนพุ่งสูงกว่า400 ล้านคนแต่ที่ดินทำกินเท่าเดิมเกิดความอดอยากและการทุจริตอย่างมโหฬารแต่สิ่งที่สั่นคลอนจักรวรรดิอย่างแท้จริงมาจากข้างนอกจักรวรรดิอังกฤษที่กระหายชาและผ้าไหมจีนประสบปัญหาขาดดุลการค้าอย่างหนักคือจีนรับแต่แร่เงินไม่ซื้อของตะวันตกอังกฤษจึงนำฝิ่นจากอินเดียมาลักลอบขายให้ชาวจีนจนผู้คนติดงอมแงมเมื่อราชสำนักชิงนำโดยหลินเจ๋อสวีสั่งริบและทำลายฝิ่นอังกฤษจึงใช้กำลังเรือรบหุ้มเกราะและปืนใหญ่ที่ทันสมัยกว่าบุกโจมตีนี่คือสงครามฝิ่นครั้งที่1จีนพ่ายแพ้ย่อยยับต้องลงนามในสนธิสัญญานานกิงซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมฉบับแรกจีนต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามเปิดเมืองท่าค้าขายและมอบเกาะฮ่องกงให้อังกฤษความพ่ายแพ้ทำให้ชาวจีนเสื่อมศรัทธาในชาวแมนจูเกิดกบฏไท่ปิงนำโดยหงซิ่วฉวนสู้สอบจองหงวนตกและอ้างตัวเองเป็นน้องชายของพระเยซูคริสต์กบฏไท่ปิงตั้งอาณาจักรแห่งความสงบสุขบนสวรรค์ปราบปรามการไหว้เจเวตและต่อต้านแมนจูสงครามกลางเมืองนี้กินเวลา14 ปีและมีผู้เสียชีวิตกว่า 20-30 ล้านคนเลยทีเดียวแม้ราชสำนักจะปราบได้ในที่สุดด้วยกองทัพอาสาสมัครชาวฮั่นและทหารรับจ้างชาวยุโรปแต่ชิงก็บอบช้ำจนเกินเยียวยาใน50 ปีสุดท้ายของจักรวรรดิอำนาจทั้งหมดตกอยู่ในมือของพระนางซูสีไทยแม้จะมีความพยายามปฏิรูป100 วันเพื่อเปลี่ยนจีนเป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญแบบญี่ปุ่น
แต่พระนางซูสีไทยก็ก่อรัฐประหารยึดอำนาจฮ่องเต้กวางซุยและล้มเลิกการปฏิรูปยังแอบสนับสนุนกบฏนักมวยหรือบ็อกเซอร์ริเบเลียนซึ่งเป็นชาวบ้านที่เชื่อในวิชาคงกระพันให้ออกไล่ฆ่าชาวต่างชาติและคริสเตียนนำไปสู่การที่กองทัพพันธมิตร8ชาติบุกเข้ายึดและปล้นสะดมปักกิ่งจีนต้องจ่ายค่าชดเชยอย่างมหาศาลจนแทบสิ้นชาติเมื่อความพยายามปฏิรูปจากข้างบนล้มเหลวการลุกฮือจากข้างล่างจึงปะทุขึ้นภายใต้การนำของดร.ซุนยัตเซนผู้เสนอหลักลัทธิไตรราชในวันที่ 10 ตุลาคม คศ 1911 ได้เกิดการปฏิวัติซินไหขึ้นที่เมืองอู่ชาง หัวเมืองต่างๆทั่วประเทศต่างประกาศเอกราชจากราชสำนักชิง วันที่ 12 กุมภาพันธ์ คศ 1912 จักรพรรดิผู่อีซึ่งขณะนั้นยังเป็นเพียงเด็กชายวัย 6 พรรษาได้ถูกบีบให้ลงนามในพระราชองค์การสละราชสมบัติ วินาทีที่ปลายผู้กันจรดลงบนแผ่นกระดาษระบอบสมบูรณ์อาณายสิทธิราชย์ราชวงศ์โอรสสวรรค์และระบบขุนนางที่ปกครองแผ่นดินมังกรมายาวนานกว่า 2,133 ปีนับจากจินสี่ฮ่องเต้ได้ล่มสลายลงอย่างเป็นทางการสิ้นสุดยุคจักรวรรดิตอนปลายและเปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่สู่ยุคสาธารณรัฐจีนที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อค้นหาจิตวิญญาณของชาติยุคใหม่ต่อไป